ปรับเคาน์เตอร์ซิงค์ของผมก็จะมีขนาดความยาวอยู่ที่ 2.6 เมตรการทาสีด้านใต้เคาน์เตอร์ซิงค์ล้างนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างบ้านนอร์ดิกของผมสวัสดีครับพบกับผมสีเมืองชาแนลครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้เรายังอยู่ในเพลย์ลิสต์มือใหม่หัดสร้างที่เกี่ยวกับเรื่องราวการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกด้วยตัวเองของผมอยู่นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวการสร้างบ้านทรงยุโรปหรือว่าทรงสไตล์นอร์ดิกอย่างที่ผมมีการทำอยู่ก็อย่าลืมติดตามช่องของผมอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะกลับไปชมคลิปย้อนหลังที่ผมทำเป็นตอนๆก่อนหน้านี้ไปแล้วได้นะครับสำหรับคอนเซปต์การสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกด้วยตัวเองของผมก็จะมีการออกแบบซื้อของแล้วก็ควบคุมการก่อสร้างด้วยตัวเองนะครับและในหลายๆคลิปครับผมก็ได้มีการนำเสนอในเรื่องราวของอุปกรณ์ที่ผมมีการก่อสร้างจริงด้วยตัวเองของผมนะครับซึ่งผมก็ได้มีการแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปคลิกลิงก์ดูได้นะครับในคลิปที่แล้วผมได้มีการนำเสนอในเรื่องราวของการติดตั้งปั๊มน้ำแล้วก็การเปลี่ยนไส้กรองน้ำไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้สำหรับในคลิปนี้ครับเราก็ได้เดินทางมาถึงตอนที่16แล้วครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างของบ้านนอร์ดิกของผมนะครับซึ่งผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองติดตามพร้อมกันในคลิปนะครับก่อนมาดูคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูเลยครับครับนี่ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการเชื่อมโครงข้าวของเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมครับก็จะเป็นโครงข้าวตรงนั้นนะครับยาวไปถึงตรงนู้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโครงข้าวของเคาน์เตอร์ซิงค์ของบ้านนอร์ดิกของผมครับซึ่งก็อยู่ในขั้นตอนของการเชื่อมโครงข้าวอยู่นี่ก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กของเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างบ้านนอร์ดิกของผมครับซึ่งผมก็จะใช้โครงหลักเป็นเหล็กกาวาไนท์ขนาด3คูณนิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรโครงซอยผมก็จะใช้เป็นเหล็กกาวาไนท์ขนาด2คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรครับในส่วนของความกว้างของเคาน์เตอร์ก็อยู่ที่ 0.6 เมตรยาว 2.6 เมตรแล้วก็สูงอยู่ที่ 0.8 เมตรครับในจุดที่เป็นรอยเชื่อมก็ได้มีการทาสีกันสนิมเสร็จไปเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูการทำเคาน์เตอร์ซิงค์ของบ้านนอร์ดิกของผมครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้มีการอธิบายในเรื่องของการทำโครงข้าวเหล็กไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปูผนังรอบนอกลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็การปิดกระเบื้องด้านบนนะครับซึ่งในส่วนของผนังด้านนอกเนี่ยผมก็จะใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดของตาเพชรขนาด 1.2 คูณ 2.4 เมตรหนา 8 มิลลิเมตรในการที่จะยิงปิดด้วยสกรูนะครับแล้วก็ด้านบนผมก็จะมีการใช้แผ่นกระเบื้องแกรนิโต้เนี่ยปูทับกับแผ่นสมาร์ทบอร์ดไปเลยนะครับโดยใช้ปูนกาวนะครับเพื่อที่จะรองรับกับตัวอ่างซิงค์2หลุมลักษณะแบบนี้ของผมนะครับสำหรับเคาน์เตอร์ซิงค์ของผมก็จะมีขนาดความยาวอยู่ที่ 2.6 เมตรกว้าง 0.6 เมตรแล้วก็มีบานประตูซิงค์เนี่ย2บานด้านในเนี่ยผมก็จะมีการต่อท่อน้ำดีแล้วก็ท่อน้ำเลียนทิ้งเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของงานตกแต่งนะครับซึ่งผมก็ได้มีการวางแผนไว้ว่าผมจะทาสีขาวรอบนอกทั้งหมดเพื่อความสวยงามนะครับนี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างของบ้านนอร์ดิกของผมครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการอธิบายในเรื่องราวของการเชื่อมโครงข้าวเหล็กของเคาน์เตอร์แล้วก็เรื่องการปิดแผ่นสมาร์ทบอร์ดด้านข้างแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการปูกระเบื้องเป็นท็อปด้านบนไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายในเรื่องของการตกแต่งผิวด้านข้างนะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับผมก็ตั้งใจว่าผมจะมีการทาสีขาวรอบนอกตัวนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นสีขาวควันบุหรี่ที่เหลือจากการทำฝ้าเพดานแล้วก็ผนังด้านข้างของผมนะครับแต่พอมาคิดไปคิดมาอีกทีนึงก็คือผมมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับก็เลยมองว่าผมจะมีการใช้แผ่นกระเบื้องยางนะครับมาทำการปูติดนะครับก็เนื่องจากว่าในจุดของการต่อแผ่นสมาร์ทบอร์ดของผมมันไม่ค่อยจะต่อกันแล้วก็ไม่เรียบครับรวมไปถึงในส่วนที่เป็นจุดของรูสกรูครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะตะปุ่มตะป่ำหลังจากที่ผมมีการยิงซิลิโคนปิดไปนะครับก็เลยเลือกที่จะมาใช้แผ่นกระเบื้องยางในการที่จะปูติดเหมือนกับร้านกาแฟของผมนะครับโดยแผ่นกระเบื้องยางที่ผมเลือกใช้ผมก็เลือกใช้ของยี่ห้อคาซ่าเหมือนเดิมครับเป็นรุ่นไดแบ็กสีก็ค่อนข้างที่จะเป็นน้ำตาลเข้มนิดนึงครับก็จะนำมาปูในส่วนของผนังด้านข้างรอบนอกของเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างของผมลักษณะแบบนี้ครับวันนี้ผมพามาดูขั้นตอนในการปูแผ่นกระเบื้องยางของเคาน์เตอร์ซิงค์บ้านนอร์ดิกของผมกันนะครับซึ่งในส่วนของขั้นตอนแรกเนี่ยผมก็จะมีการเคลียร์พื้นที่ในจุดที่จะมีการปูแผ่นกระเบื้องยางโดยการยิงหัวสกรูเนี่ยให้จมไปในแผ่นของแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับแล้วก็ทำการอุดในส่วนของซิลิโคนเข้าไปให้เรียบนะครับรวมไปถึงในจุดรอยต่อต่างๆด้วยเพื่อที่จะให้ปูกระเบื้องยางไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะสนิทกันกับตัวพื้นผิวของแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับและก็จุดหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของด้านใต้เคาน์เตอร์ซิงค์ของผมนะครับซึ่งก็จะมีร่องที่มีการตัดแผ่นสมาร์ทบอร์ดแล้วก็เข้าไปประกบกับตัวโครงเหล็กครับ
ซึ่งมีช่องว่างผมก็เลยจำเป็นต้องมีการนำซิลิโคนเนี่ยมายิงปิดทั้งหมดเพื่อให้แผ่นเรียบครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะมีการทาสีซึ่งผมมองเลยว่าผมจะใช้สีขาวควันบุหรี่ในการทาซึ่งก็เป็นสีเก่าที่เหลือจากการทำฝ้าเพดานแล้วก็ผนังด้านในเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนนะครับในส่วนของซิลิโคนที่ผมนำมาใช้ก็จะใช้ซิลิโคนของยี่ห้อ Red Fox เหมือนเดิมครับทั้งที่เป็นสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลซึ่งเป็นของเก่าที่ผมเหลืออยู่ก็จะนำมาใช้ในการอุดซิลิโคนตามรอยต่อแล้วก็ในหัวสกรูในครั้งนี้นะครับสำหรับวิธีการติดกระเบื้องยางของผมก็เหมือนเดิมครับในขั้นตอนแรกผมก็จะนำกาวทากระเบื้องยางเนี่ยมาทำการทาบริเวณรอบนอกของแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่ผมมีการทำความสะอาดไว้แล้วนะครับจากนั้นผมก็จะนำในส่วนของแผ่นกระเบื้องยางซึ่งผมเลือกใช้ของยี่ห้อคาซ่าครับเป็นรุ่นไดแบ็กก็จะนำไปทำการตัดก่อนนะครับด้วยคัตเตอร์แล้วก็จะนำมาทำการแปะตามรอยตามขอบที่ผมมีการทากาวไว้ก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของพื้นด้านใต้เคาน์เตอร์ซิงค์ของผมก็ออกแบบว่าผมจะมีการทาสีขาวนะครับซึ่งก็เป็นสีขาวควันบุหรี่ของยี่ห้อนิปปอนนะครับรุ่น Hybrid Shield ซึ่งก็เป็นสีเก่าที่ผมเหลือจากการทำฝ้าเพดานแล้วก็ผนังด้านในนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูผลงานหลังจากที่ผมมีการติดแผ่นกระเบื้องยางของเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างบ้านนอร์ดิกของผมไปครับก็จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะออกสีดำทึบนิดนึงครับเนื่องจากว่าผมใช้กระเบื้องยางของยี่ห้อคาซ่ารุ่นไดแบ็กที่เป็นสีน้ำตาลเข้มซึ่งก็ได้ทำการติดไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าของเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างนะครับก็จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะดำทึบเช่นเดียวกันนะครับในลำดับถัดไปผมก็จะทำการทาสีด้านใต้เคาน์เตอร์ซิงค์ล้างนะครับซึ่งผมก็จะเลือกใช้เป็นสีขาวควันบุหรี่ของยี่ห้อนิปปอนรุ่น Hybrid Shield ซึ่งผมก็จะทำการทาทั้งหมด2รอบครับก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการทาสีใต้เคาน์เตอร์ซิงค์ล้างบ้านนอร์ดิกของผมซึ่งก็ทำการทาไป2รอบผลงานที่ออกมาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างบ้านนอร์ดิกของผมซึ่งผมก็ต้องบอกเขาว่าผมมีการออกแบบโดยการใช้โครงเหล็กมาทำเป็นโครงของเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็มีการใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดมายิงปิดด้านข้างและก็ใช้แผ่นกระเบื้องมาทำการเป็นหน้าท็อปด้านบนนะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการนำแผ่นกระเบื้องยางเนี่ยมาทำการปิดตกแต่งแล้วก็ทาสีด้านในเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างตรงนี้นะครับซึ่งผลงานที่ออกมาก็ต้องบอกเขาว่าสามารถที่จะใช้งานได้แล้วดูรวมๆแล้วก็สวยงามไปอีกแบบนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากได้เคาน์เตอร์ซิงค์ล้างสไตล์นี้ก็ลองพิจารณาเป็นแนวทางดูนะครับสำหรับปัญหาและอุปสรรคในขั้นตอนของการทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างบ้านนอร์ดิกของผมก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับข้อแรกก็คือในเรื่องของการออกแบบครับเนื่องจากว่าผมมีการออกแบบเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างของผมเนี่ยเป็นแบบโครงเหล็กซึ่งมันก็ยังมีข้อดีของมันอยู่ก็คือว่าในเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างแห้งครับไม่ใช่งานเปียกเหมือนกับงานปูนก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบงานเปียกครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนย้ายนะครับถ้าเกิดเราอยากจะเคลื่อนย้ายไปที่อื่นเราก็สามารถที่จะทำการมูฟออกไปได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียของมันอยู่ซึ่งผมเองก็คิดว่ามันก็เป็นปัญหาของผมอยู่ในครั้งนี้นะซึ่งปัญหานั้นก็คือในเรื่องของการตัดเหล็กการวัดระยะแล้วก็การเชื่อมนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าเนื่องจากว่าผมมีการทำคนเดียวนะครับมันก็เลยทำงานที่ค่อนข้างยากมากแล้วก็บางครั้งถ้าเกิดมีการเชื่อมไม่ได้ฉากหรือว่าไม่ได้ตำแหน่งเนี่ยเราต้องมีการมาตัดแล้วก็มาลื้อออกใหม่พอมาคิดดูอีกทีแล้วผมมองว่าในเรื่องของการทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างแบบปูนเนี่ยมันน่าจะทำได้ง่ายกว่านะครับเนื่องจากว่าการตั้งระยะอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะสามารถทำได้ง่ายนะครับอาจจะมีเรื่องของการเปียกนิดหน่อยแต่ผมมองว่ามันน่าจะโอเคกว่านะครับและในส่วนของเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างที่เป็นแบบงานปูนนะครับเราก็ต้องเข้าใจในเบื้องต้นก่อนครับว่าหลังจากที่เรามีการทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างที่เป็นแบบโครงเหล็กเหมือนผมก็ลองนำไปพิจารณาในหัวข้อที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ดูนะครับข้อ2ครับผมค่อนข้างเสียเวลาในเรื่องของการเตรียมพื้นผิวก่อนที่จะทำการปูกระเบื้องยางพอสมควรนะครับซึ่งข้อนี้ผมอยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมมีการวางแผนไว้ว่าผมจะทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างแบบโครงเหล็กแล้วก็มีการปิดแผ่นสมาร์ทบอร์ดแล้วก็มีการทาสีนะครับทำให้ผมต้องมาทำการอุดซิลิโคนตามรอยต่อแล้วก็ตามจุดรูน็อตต่างๆอย่างดีเลยนะครับแต่พอทำไปทำมาปรากฏว่าผมเปลี่ยนใจจะมาใช้การปูแผ่นกระเบื้องยางแทนนะครับกลายว่าผมต้องเสียเวลาไปทำการเคลียร์พื้นที่พื้นผิวตรงแผ่นสมาร์ทบอร์ดตรงนั้นไปโดยใช่เหตุนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งใจที่จะทำการนำแผ่นกระเบื้องยางเนี่ยมาปิดตั้งแต่ทีแรกครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาที่จะไปทำความสะอาดหรือว่าการไปเตรียมพื้นผิวอุดซิลิโคนตรงแผ่นสมาร์ทบอร์ดให้ดีก็ได้นะครับจากประเด็นปัญหาตรงนี้ก็ทำให้ผมต้องสิ้นเปลืองซิลิโคนในการทำงาน
รวมไปถึงต้องเสียเวลาในการทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างของผมเพิ่มไปอีกโดยใช่เหตุนะครับและข้อ3ก็จะเป็นในเรื่องของการตัดแผ่นกระเบื้องยางเพื่อจะนำมาแปะติดกับขอบผนังแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะทำได้ยากแล้วก็ต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในการทำงานตรงจุดนี้โดยเฉพาะในส่วนของการตัดแผ่นกระเบื้องยางในจุดที่เป็นขอบมุมครับหรือว่าเป็นแผ่นเล็กๆลักษณะแบบนี้ครับลักษณะแบบนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงในจุดแบบนี้ครับที่มีการตัดลักษณะเล็กๆเพื่อจะมาแปะติดนะครับโดยวิธีการตัดทั่วๆไปที่เขาแนะนำกันก็คือเขาก็ให้ใช้คัตเตอร์ในการตัดนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันทำได้ง่ายแต่พอผมมาทำจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะทำได้ยากแล้วก็ต้องระมัดระวังอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ของผมเองเนี่ยมีการใช้คัตเตอร์ที่ค่อนข้างเล็กนิดนึงดังนั้นเวลาตัดเนี่ยใบมันก็ค่อนข้างที่จะบิดงอครับก็แนะนำเพื่อนๆครับถ้าเกิดจะทำวิธีการเหมือนผมก็ให้ใช้คัตเตอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับมันก็จะทำให้มีความแข็งแรงในการตัดเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างบ้านนอร์ดิกของผมที่มีการออกแบบทำมาจากโครงเหล็กนะครับซึ่งหลังจากที่มีการทำเสร็จแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ดูสวยงามแปลกตาไปอีกแบบนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างลักษณะแบบผมก็ดูในเรื่องของวิธีการขั้นตอนที่ผมมีการทำในคลิปแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อนำไปพิจารณาในการตัดสินใจแล้วก็แอพพลายทำดูนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกในขั้นตอนของการทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างของผมซึ่งในตอนแรกเนี่ยผมก็ต้องบอกครับว่าเหมือนจะทำได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าพอทำเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยากเอาเรื่องพอสมควรนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเคาน์เตอร์ที่ผมออกแบบโดยการทำจากโครงสร้างเหล็กนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างที่เป็นลักษณะของโครงสร้างเหล็กเหมือนผมก็ลองนำข้อมูลแล้วก็ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นนำไปพิจารณาแอพพลายใช้ดูนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปถัดไปก็จะเป็นในเรื่องราวของงานตกแต่งทาสีแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมพามาดูการเก็บรายละเอียดของพื้นที่ด้านหน้าของบ้านสไตล์นอร์ดิกอันนี้ก็เป็นคันกันดินขนาดเล็กยี่ห้อ CPS ที่ผมซื้อมาจากสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูการลงหินคลุกบริเวณด้านหน้าของบ้านนอร์ดิกแล้ว